ดูฟาร์มนิ่งดึกไหมนะสวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาชวนทำมัทฉะชาเขียวนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับคนกินเจใกล้เทศกาลกินเจที่จะมาถึงนี้นะคะแถมวิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งเราอาจจะใช้น้ำนมถั่วเหลืองนะคะในเซเว่นได้ค่ะแต่อันนี้นะคะเลือกใช้น้ำนมถั่วเหลืองที่ทำเองนะคะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ใช้น้ำนมถั่วเหลืองนะคะ2 ถ้วยตวงค่ะนะคะ2 ช้อนชานะคะและคนมุนนะคะให้อิ่มตัวนะคะแช่ทิ้งไว้นะคะโดยประมาณนะคะประมาณ10 นาทีนะคะแล้วถึงไปตั้งไฟกันค่ะระหว่างรอผงมุนติ่มตัวนะคะเรามาเตรียมผงมัทฉะชาเขียวกันนะคะโดยเราใช้ผงมัทฉะชาเขียวนะคะ2 ช้อนชาค่ะเอาแบบเข้มข้นเลยนะแล้วคนผสมกันค่ะแล้วพักทิ้งไว้นะคะนี่นะคะพักทิ้งไว้นะคะคนผงวุ้นนะคะกับนมถั่วเหลืองนะคะให้เข้ากันนะคะจนเดือดนะคะหลังจากเดือดแล้วนะคะให้ใส่ผงมัทฉะชาเขียวนะคะที่ละลายไว้นะคะนี่ค่ะผสมกันนะคะให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นนะคะให้ใส่สารแทนความหวานนะคะแทนน้ำตาลไป2 ช้อนชานะคะคนให้เข้ากันนะคะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องปรุงให้นั่นก่อนบางทีเราเพราะว่าเราจะไปเขาเรียกอะไรนะไปปรุงรสนะคะด้วยตัวน้ำผึ้งอีกทีก็ได้นะคะเวลาจัดเสิร์ฟนะคะเดี๋ยวรอให้มันเย็นสักครู่แล้วเราไปใส่พิมพ์กันค่ะทีนี้นะคะเราเทใส่พิมพ์กันนะคะจากเซตตัวนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟด้วยท็อปปิ้งนะคะอีกนิดนึงนะคะค่ะราดตกแต่งด้วยท็อปปิ้งนะคะซึ่งเป็นท็อปปิ้งเมเปิลนะคะแอปเปิลนะคะใส่แอปเปิลไซรัปนะคะตัวนี้คนกินเจทานได้นะคะเมนูเจนะคะอีก1 เมนูที่น่าทำนะคะลองไปทำกันดูค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจช่องรักสุขภาพด้วยค่ะและอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดี